สิ่งที่เราได้เห็นไปเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นการชักธงลงเวลา 18 นาฬิกาก็คือ 6 โมงเย็นของทุกวันเราจะเห็นว่ามีผู้บังคับบัญชาพาหมู่บริการเนี่ยมาทำการชักธงลงนะครับก็จะอยู่ในช่วงของเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันวันนี้สัญญาณนกหวีดที่ท่านได้เห็นไปเมื่อกี้นี้จะเป็นการเป่ายาว 3 ครั้งสั้น 1 ครั้งทีนี้ถามว่าวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณนกหวีดสัญญาณนี้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรสัญญาณนกหวีดของทางลูกเสือเนี่ยครับที่เรามีอยู่ในตำราบางเล่มที่เราเห็นจะมีอยู่6 สัญญาณบางเล่มพูดถึงแค่5 สัญญาณคราวนี้ตรงนี้มีข้อถกเถียงกันแล้วว่าสัญญาณไหนมันใช้อย่างไรกันแน่แล้วสัญญาณไหนต้องใช้อย่างไรแบ่งเป็น2 ส่วนครับส่วนที่1คือสัญญาณที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดก่อนมีทั้งหมด5 สัญญาณก็คือการเป่ายาว1 ครั้งคือหยุดเป่าติดต่อกันเนี่ยก็คือเรียกรวมสั้น3 ครั้งยาว1 ครั้งเรียกในหมู่แล้วก็ยาวติดต่อกันก็คือทำต่อไปแล้วก็สั้นยาวสลับกันคือเหตุอะไร5 สัญญาณเสียงนี้เป็นสัญญาณเสียงที่ใช้ในการปฏิบัติกับเด็กทุกครั้งที่มีการเป่าเรียกสัญญาณนี้จะต้องเป่าลั่นการหยุด1 ครั้งเพื่อให้เด็กนั้นฟังก่อนจะมีสัญญาณต่อไปแต่สัญญาณที่เป่านี้ที่ท่านเห็นนี้เป็นสัญญาณที่ใช้เฉพาะตอนเวลาชักธงลงเวลา 18 นาฬิกาของ 6 โมงเย็นของทุกวันจะไม่ชักเวลาปิดกองนะครับเพราะถือว่าตอนปิดกองเนี่ยเด็กอยู่ในแถวทั้งหมดเราก็ไม่เป่าชักแต่ไม่เป่าขอโทษแต่ว่าเวลาที่เราชักตอนเย็นเนี่ยทุกคนไปแยกย้ายไปทำประกอบอาหารอะไรต่างๆทั้งหมดเราก็จึงต้องชักธงแล้วก็เป่าให้ทุกคนนั้นหยุดยืนตรงไม่ต้องเป่าหยุดยาวหยุด1 ครั้งคือเพราะว่าเป็นสัญญาณที่ใช้ในกรณีพิเศษเป็นสัญญาณที่น่าจะเกิดมาทีหลังตามคำสันนิษฐานนะครับคือเป่าปี๊ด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 นั่นคือจบเลยไม่ต้องมาเป่าเบรกไม่ต้องมาเป่าให้หยุด1 ครั้งเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ในการปฏิบัติกับลูกเสือมันเป็นสัญญาณที่ใช้เฉพาะเวลาและจุดนี้เท่านั้นอันนี้คือต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วถามว่าการสันนิษฐานที่ผมสันนิษฐานว่าทำไมเวลาที่เป่าน่าจะใช้5 สัญญาณนี้น่าจะเกิดก่อนแล้วสัญญาณที่ชักธงลงวัน18 นาฬิกาถึงเกิดทีหลังก็คือเราอ้างอิงจากเพลงลูกเสือที่บอกยาว1 ครั้งแต่ฟังในความว่าหยุดเป่ายาวเป็นชุดต้องรีบทุกคนต่อไปสั้นติดต่อกันเรียบมันก็ทางทันใดสัญญาณนั้นไซส์เราต้องรีบไปเพราะเกิดเหตุการณ์ในหมู่มานี่ฟังซีสั้น3 ยาว 1เขาไม่ได้พูดถึงสัญญาณนี้เลยเราจึงสันนิษฐานว่าเพลงนี้น่าจะแต่งขึ้นมาก่อนที่จะมีสัญญาณนี้เสียด้วยซ้ำดังนั้นสัญญาณที่ใช้ในการปฏิบัติกับลูกเสือจึงมี5 สัญญาณส่วนสัญญาณนี้มีครับแต่ใช้ในกรณีพิเศษแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าท่านเป่า5 สัญญาณนี้ท่านต้องเป่าหยุด1 ครั้งก่อนยาว1 ครั้งเพื่อหยุดก่อนแล้วแต่อันนี้คือไม่ต้องเป่าแยกกันเป็นลักษณะนี้อันนี้สร้างความเข้าใจนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดกระดิ่งฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใน Good Act Channel แล้วก็ฝากเพจ Good Act ไว้ด้วยในเทศกาลปล่อยของสวัสดีครับ